ถ้าหากความสุขนั้นมันอยู่ในปลายทางหรือบางทีเราอาจกำลังรอบางอย่างให้พร้อมเพื่อที่จะดื่มด่ำกับความสุขนั้นคำถามก็คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะกินขนมชิ้นนั้นได้จริงๆมันคือเมื่อไหร่กันเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าและมีจำกัดมากที่สุดในชีวิตของท่านซึ่งหากท่านไม่ดูแลบริหารจัดการเวลาให้ดีทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในชีวิตของท่านก็กำลังค่อยๆหายไปและก็หายไปเคล็ดลับการใช้เวลา61ข้อที่จะทำให้คุณผู้ฟังไม่เสียใจภายหลังครับทำตามเคล็ดลับนี้ชีวิตดีตลอดกาลก่อนอื่นคุณผู้ฟังน่าจะเห็นชื่อหนังสือแล้วครับจะกินพุดดิ้งชิ้นนี้เลยไหมหรือจะทนไว้ก่อนพุดดิ้งครับเปรียบเสมือนความสุขที่คุณผู้ฟังบอกว่านี่แหละคือจุดหมายปลายทางที่จะทำให้ท่านมีความสุขดังนั้นก่อนอื่นเลยครับสมมติผมให้คุณผู้ฟังเลือกความสุขในปลายทางเป็นขนมสักอย่างหนึ่งท่านจะเลือกเป็นอะไรครับและถ้าท่านเลือกได้แล้วนะครับตอนคอมเมนต์ช่วยบอกทางพวกเราทีรวมถึงเพื่อนร่วมชั้นเรียนเดอะไลบรารีด้วยนะครับว่าท่านเลือกอะไรเพื่อที่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ได้อ่านทีนี้ผมให้คุณผู้ฟังได้เปรียบเลยความสุขเป็นขนมแล้วนะครับมันดูน่ากินมันดูมีสีสันมากขึ้นถูกต้องไหมครับคำถามก็คือทุกวันนี้ที่เรากำลังใช้ชีวิตเราทำงานเราเรียนรู้เราพยายามบากบั่นเพื่อที่จะสร้างตัวเองให้ประสบความสำเร็จและถ้าหากความสุขนั้นมันอยู่ในปลายทางหรือบางทีเราอาจกำลังรอบางอย่างให้พร้อมเพื่อที่จะดื่มด่ำกับความสุขนั้นคำถามก็คือแล้วเมื่อไหร่หรือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะกินขนมชิ้นนั้นได้จริงๆมันคือเมื่อไหร่กันผมมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับผมชอบเรื่องนี้มากกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับมีสัตว์อยู่2 ตัวตัวหนึ่งชื่อว่ามดตัวหนึ่งชื่อตั๊กแตนมดครับเป็นสัตว์ที่ทำงานหนักมากหามรุ่งหามค่ำเก็บหอมรอมริบมีทรัพยากรอยู่ในที่พักอาศัยของมันส่วนเจ้าตั๊กแตนครับได้อะไรมาก็ใช้ไปหมดมีทรัพยากรเท่าไหร่ก็ใช้มีอะไรก็กินให้หมดไม่ได้รอถึงอนาคตสักเท่าไหร่นักจนในช่วงบั้นปลายครับมดมีทรัพย์สินมั่งคั่งมีทุกอย่างที่ต้องการแต่สุดท้ายครับมดมันก็แก่ตายโดยที่มันแทบจะไม่ได้ใช้สิ่งที่มันมีเลยมันแทบจะไม่ได้ดื่มด่ำความสำเร็จที่มันมีเลยแต่ในขณะเดียวกันเจ้าตั๊กแตนก็อยู่แบบยากจนข้นแค้นครับเพราะไม่ได้เก็บหอมรอมริบอะไรซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตั๊กแตนก็ดูเหมือนจะมีชีวิตที่ยากลำบากกว่านิทานเรื่องนี้อาจจะเป็นนิทานสอนใจเราในตอนเด็กๆได้นะครับหากอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตก็จะต้องทำงานหนักแบบมดแต่คำถามก็คือแล้วเมื่อไหร่เราจะได้กลายเป็นมดที่ดื่มด่ำกับความสุขที่เรามีสักทีหรือเราจะต้องตายโดยที่เราไม่ได้ดื่มด่ำกับสิ่งที่เรามีเลยนี่คือนิทานสอนใจที่ลึกซึ้งมากครับทุกท่านตอนเด็กเราอาจจะเชียร์ข้างมดถูกต้องครับแน่นอนว่ามดมีนิสัยที่ดีแต่พอโตขึ้นเราอาจจะเริ่มตั้งคำถามกับสัตว์ทั้ง2 ประเภทเลยเป็นตั๊กแตนก็ฟุ่มเฟือยเกินไปแต่ข้ามมาฝั่งมดก็ดูเหมือนว่าก็ไม่ค่อยจะมีความสุขเหมือนกันทำงานหนักมาทั้งชีวิตแต่ไม่เคยดื่มด่ำกับตัวเองตอนนี้เราเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าครับคุณผู้ฟังเราอาจกำลังเป็นมดหรืออาจกำลังเป็นตั๊กแตนอยู่ก็ได้ทีนี้แหละครับบทเรียนในเอพิโซดนี้เราจะได้กลายมาเป็นคนที่อยู่ตรงกลางมีทั้งความสุขมีทั้งความมั่นคงและในขณะเดียวกันก็ยังมีการได้ดื่มด่ำความสุขระหว่างทางไปด้วยดีไหมครับแบบนี้เรามาเริ่มกันครับคำถามสำคัญครับเราจะกินขนมชิ้นนี้เลยไหมยกตัวอย่างชีวิตครับจะกินชานมไข่มุกตอนนี้อันนี้คุณผู้หญิงน่าจะชอบแต่เผอิญกำลังคุมอาหารอยู่คำถามก็คือแต่ชานมตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วเราควรกินหรือเปล่านะเคยเครียดเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไหมครับจะดูซีรีส์เอาความบันเทิงแต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าต้องอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเองเลือกอะไรดีนะยังจำความรู้สึกในโมเมนต์นั้นได้ไหมครับ
จะคบหากับความสัมพันธ์ที่เข้ากันไม่ได้หรือจะเลิกแล้วไปหาคนใหม่ดีนะอันนี้ก็จะเริ่มยากขึ้นมาระดับหนึ่งและผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าคุณผู้ฟังเกินครึ่งหนึ่งในคลิปนี้เจอสถานการณ์แบบนี้มาหมดแล้วยากไหมครับนั่นแหละครับคือเหตุผลที่เราจะต้องมาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้กันก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันต่อครับผมมีสิ่งสำคัญในการพัฒนาตัวเองของทุกท่านนี่คือหนึ่งในซัพพลีเมนต์ที่ผมใช้ในกิจวัตรยามเช้าซึ่งอาหารเสริมตัวนี้คือกิงโกะบิโลบาจากแบรนด์ Clarity ครับหรือสารสกัดจากใบแปะก๊วยจากงานวิจัยครับได้ค้นพบว่ากลไกสำคัญของกิงโกะบิโลบาคือการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนเลือดไปสู่สมองและแน่นอนเมื่อประสิทธิภาพการไหลเวียนเหล่านี้ดีขึ้นออกซิเจนก็สามารถไปเลี้ยงสมองของคุณได้ดีขึ้นถูกต้องไหมครับดังนั้นเมื่อมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เราจะเห็นว่าทั้งชาวจีนและชาวญี่ปุ่นได้ใช้สารสกัดจากใบแปะก๊วยมาอย่างยาวนานและทุกวันนี้ก็ยังมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันและแน่นอนครับสำหรับตัวผมเองการเริ่มกิจวัตรยามเช้าด้วยกิงโกะบิโลบาคือส่วนหนึ่งของรูทีนที่สำคัญครับเพียงวันละ1 แคปซูลในตอนเช้าเพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้ความคิดที่มีประสิทธิภาพทุกท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.clarity.asia/thelibrarylearn ครับหรือคลิกลิงก์ที่ description ได้เลยครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้และเรามาเรียนรู้กันต่อครับเรามาเริ่มที่เฟสที่1ครับ Four Types of Lifestyle ไลฟ์สไตล์ของชีวิตมนุษย์หนังสือเล่มนี้จะพูดถึงเรื่องของการใช้ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดและมันมีอิทธิพลต่อความสุขของเราโดยตรงครับสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับเวลาครับการใช้เวลาของเรานี่เองซึ่งชีวิตของมนุษย์จึงประกอบไปด้วยเวลา4ประเภทครับตรงนี้คีย์แพงของหนังสือเล่มนี้ครับเวลาทั้ง4ประเภทของเราผมอยากให้คุณผู้ฟังดูว่าเรามักจะตกอยู่ในช่องไหนใน1 วันประเภทที่1เวลาแห่งความสุขเวลาที่รู้สึกมีความสุขจากการได้ทำสิ่งที่อยากทำในเวลาที่ต้องทำหรือสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีใจช่วงเวลาเหล่านี้คือเวลาแห่งความสุขมันฟูลฟิลจิตใจของเรามากถูกต้องไหมครับช่วงเวลาที่2คือช่วงเวลาแห่งการลงทุนมันคือการอดเปรี้ยวไว้กินหวานมันเป็นการอดทนเพื่อที่จะได้รับอนาคตที่เราคาดฝันไว้การกระทำอะไรก็ตามที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้ผลลัพธ์ที่ดีมาเช่นออกกำลังกายตอนนี้เพื่อที่จะสุขภาพดีในวันข้างหน้าคุมอาหารตอนนี้เพื่อที่จะมีรูปร่างที่ดีมีความมั่นใจในวันข้างหน้าใช้เวลาเรียนรู้แทนที่จะเอาไปเสพสื่อบันเทิงในตอนนี้เพื่อที่จะยกระดับความคิดตัวเองในวันข้างหน้าช่วงเวลาเหล่านี้คือการลงทุนแทบทั้งสิ้นครับถูกต้องครับท่านกำลังลงทุนกับตัวเองอยู่ตอนนี้จริงไหมครับประเภทที่3ครับมันคือช่วงเวลาของบทบาทหน้าที่มันคือการทำงานนั่นเองซะเป็นส่วนใหญ่การเรียนนะครับสำหรับคนที่ยังอยู่ในรั้วระบบการศึกษามันคือการกระทำที่ต้องทำเพื่อความก้าวหน้าและความอยู่รอดประเภทที่3คือบทบาทหน้าที่และประเภทที่4 no โยชน์ครับเปล่าประโยชน์ฟุ่มเฟือยไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรเลยไม่ทำก็ไม่ได้มีผลกระทบทำไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนั่นแหละครับคือกิจวัตรที่เปล่าประโยชน์ทีนี้ครับคุณผู้ฟังก็อาจจะมีคำถามแล้วกิจวัตรหนึ่งหรือกิจวัตรใดนั้นสามารถเป็นได้มากกว่า1ประเภทหรือเปล่าคำตอบคือได้ครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ท่านกำลังเรียนรู้อยู่นะครับท่านอาจกำลังเรียนรู้เพื่อที่จะลงทุนกับตัวเองแต่ในขณะเดียวกันคุณผู้ฟังก็รู้สึกมีความสุขมากเลยในการได้เรียนรู้สึกสนุกไปกับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับช่วงเวลาของการเรียนรู้คลิปนี้เองก็จะเป็นทั้งการลงทุนและเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเห็นภาพไหมครับการออกกำลังกายคุณผู้ฟังบางท่านรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันเหนื่อยมันทรมานมากเลยแต่ต้องทำการออกกำลังกายก็อาจจะกลายเป็นการลงทุนแต่สำหรับคุณผู้ฟังบางท่านรู้สึกมีความสุขในการได้วิ่งระหว่างทางดื่มด่ำธรรมชาติได้เจอเพื่อนวิ่งด้วยแค่ได้วิ่งก็มีความสุขแค่ได้ออกกำลังกายก็มีความสุขแล้วการออกกำลังกายก็จะเป็นได้มากกว่า1ประเภทจริงไม่จริงครับ
นั่นแหละครับหรือแม้แต่การทำงานครับบางทีบทบาทหน้าที่ที่เราทำแต่ถ้าเราหมั่นเรียนรู้เพื่อที่จะยกระดับศักยภาพตัวเองการทำงานก็เป็นได้ทั้งการลงทุนและถ้าเรามีความสุขมีความหลงใหลกับงานนั้นด้วยการทำงานก็จะเป็นทั้งบทบาทเป็นทั้งการลงทุนเป็นทั้งความสุขทีนี้แหละครับคุณผู้ฟังพอจะเริ่มดูออกแล้วใช่ไหมครับว่าการใช้เวลาอย่างไรถึงจะทำให้เรามีความสุขเรามาเริ่มเวิร์กช็อปกันครับผมจะให้คุณผู้ฟังเช็คลิสต์กับตัวเองครับถ้าท่านมีสมุดกับปากกายิ่งดีเลยครับแนะนำเป็นสมุด A6 ของ The Library Learn ครับนี่คือสมุดที่ผลิตมาเท่าไหร่ก็ขายไม่ทันขอบพระคุณคุณผู้ฟังมากจริงๆครับอย่าลืมซื้อหนังสือหรือสมุดเล่มนี้นะครับนี่คือเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะทำให้ท่านกลายเป็นผู้บริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิผลมีแค่ท่านเท่านั้นที่จะรู้ว่าผมพูดเกินจริงหรือเปล่ามีคู่มือในการเขียน To Do List ให้กับทุกท่านครับแต่ก่อนอื่นเลยครับเรามาทำเวิร์กช็อปกันเวิร์กช็อปใน1วันครับสัดส่วนเวลาของท่านถูกใช้ไปกับเวลาประเภทไหนมากที่สุดเราจะแบ่งออกมาเป็น3ส่วน1วันมีกี่ชั่วโมงครับคุณผู้ฟัง25ใช่ไหมครับล้อเล่นครับ24ครับ24ชั่วโมงเราจะแบ่งออกมาเป็น3โซนครับโซนที่1หลังตื่นนอนไปจนถึงเที่ยงวันผมอยากให้คุณผู้ฟังช่วยทบทวนกิจวัตรให้ตัวท่านทีครับหลังจากตื่นนอนกิจวัตรแรกที่ท่านทำคืออะไรครับไถโทรศัพท์หรือไปออกกำลังกายหรืออ่านหนังสือหรือนั่งสมาธิแล้ว3ชั่วโมงหลังจากที่ท่านตื่นนอนคิดว่ามีกิจวัตรอะไรบ้างที่เป็นกิจวัตรหลักๆครับทีนี้ครับและถ้าหลังตื่นนอนไปจนถึงเที่ยงเลยผมเชื่อว่าเราอาจจะเริ่มเข้าทำงานกันแล้วใช่ไหมครับก่อนเที่ยงกิจวัตรหลักๆที่คุณผู้ฟังทำมีอะไรบ้างครับเขียนลงไปได้เลยครับเพื่อที่เราจะตอบได้ว่าเราใช้เวลาไปกับประเภทไหนมากที่สุดเดี๋ยวผมขออนุญาตให้เวลา30วินาทีครับเริ่มได้เลยแต่ผมก็จะเช็คของตัวเองด้วยนะครับหรือถ้าคุณผู้ฟังท่านใดยังไม่สามารถเขียนได้คิดตามได้เลยครับแต่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการเขียนจะทำให้ความยุ่งเหยิงตกผลึกผ่านตัวอักษรท่านจะเห็นเวลาของตัวเองได้ชัดมากขึ้นเยี่ยมครับทุกท่านคุณผู้ฟังได้ทบทวนช่วงเวลาหลังตื่นนอนไปจนถึงเที่ยงแล้วถูกต้องไหมครับที่นี่ครับโซนที่2หลังเที่ยงไปจนถึงหลังเลิกงานครับหลังเลิกงานนะครับเพราะหลังเลิกงานเวลาของเราอาจจะไม่เท่ากันแต่ตั้งแต่หลังเที่ยงไปจนถึงเลิกงานมักจะเกี่ยวข้องกับบทบาทหน้าที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลิสต์ออกมาให้หน่อยครับว่าหลังเที่ยงไปจนถึงเลิกงานเลยท่านใช้เวลาไปกับกิจวัตรอะไรมากที่สุดครับลิสต์ออกมาได้เลยครับ30วินาทีจับเวลา ยอดเยี่ยมครับทุกท่านทีนี้โซนที่3หลังเลิกงานไปจนถึงเข้านอนคุณผู้ฟังใช้เวลาไปกับกิจวัตรอะไรมากกว่ากันครับขอกิจวัตรหลักๆหลังเลิกงานไปจนถึงก่อนที่ท่านจะนอนนะครับลิสต์ออกมาได้เลยครับ30วินาทีจับเวลาอันนี้เป็นเวิร์กช็อปที่แพงมากนะครับสำหรับคัมภีร์เล่มนี้ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังได้เห็นสัดส่วนการใช้เวลาของตัวเองแล้วถูกต้องไหมครับ
ทีนี้แหละครับส่วนที่สำคัญต่อจากนั้นก็คือคุณผู้ฟังจะเริ่มรู้แล้วว่าท่านควรจะกินขนมที่มันเปรียบเสมือนความสุขของท่านเลยหรือไม่เรามาเช็คตามนี้ครับกิจวัตรตั้งแต่หลังตื่นนอนไปจนถึงเที่ยงมันเป็นกิจวัตรประเภทไหนมากกว่ากันครับระหว่าง 1. เวลาแห่งความสุข 2. การลงทุน 3. บทบาทหน้าที่และ 4. คือเปล่าประโยชน์คุณผู้ฟังทบทวนได้เลยครับหลังตื่นนอนมาจนถึงเที่ยงประเภทไหนเยอะสุดครับที่นี่ครับส่วนที่ 2ผมอยากให้คุณผู้ฟังทบทวนกิจวัตรตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงเลิกงานครับว่าถูกใช้ไปกับเวลาประเภทไหนมากที่สุดและต่อจากนั้นครับเหมือนเดิมครับหลังเลิกงานไปจนถึงเข้านอนเลยคุณผู้ฟังใช้เวลาไปกับกิจวัตรประเภทไหนมากที่สุดบางกิจวัตรสำหรับบางท่านก็อาจจะเป็นบทบาทสำหรับบางท่านก็อาจจะเป็นการลงทุนแล้วแต่ครับอยู่ที่ความรู้สึกของตัวท่านเอง30วินาทีครับจับเวลาทบทวนได้เลยครับหมดเวลาครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ยังทำไม่ทันสามารถสต็อปคลิปแล้วก็ทำต่อได้เลยนะครับทีนี้สมมุติว่าคุณผู้ฟังทำเสร็จเรียบร้อยแล้วประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับการตัดสินใจว่าจะกินขนมชิ้นนั้นที่คุณผู้ฟังฝันหวานไว้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสัดส่วนการใช้เวลาในแต่ละวันของท่านเข้มงวดเกินไปหรือเปล่าหรือจะดูเป็นสเกลสัปดาห์ก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติสัปดาห์นี้คุณผู้ฟังดูการใช้เวลาของตัวเองรู้สึกว่ามันไปอยู่ในโซนของการลงทุนแล้วก็บทบาทหน้าที่เยอะมากเลยการตัดสินใจกินขนมชิ้นนั้นบ้างก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังดูแล้วครับว่าโอ้โหกิจวัตรใน1 วันมันหมดไปกับเรื่องฟุ่มเฟือยซะเยอะมันอาจจะหมดไปกับการหาความสุขระยะสั้นเยอะกว่าการลงทุนหรือเยอะกว่าการใช้บทบาทหน้าที่การอดใจไว้ก่อนอาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่าครับนี่ครับคือจุดประสงค์ของเวิร์กช็อปนี้เพื่อที่จะให้ท่านรู้ว่าช่วงเวลานี้ควรกินขนมเลยไหมหรือว่าควรจะรอก่อนไปเติมประสิทธิภาพด้านอื่นให้มันเต็มก่อนคุณผู้ฟังรู้วิธีการใช้เวลาของตัวเองแล้วถูกต้องไหมครับเอาล่ะครับการเลือกใช้เวลาก็จะไม่มีคำตอบที่ถูกต้องแต่ถึงอย่างไรก็ตามย้ำอีกครั้งครับเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าและมีจำกัดมากที่สุดในชีวิตของท่านซึ่งหากท่านไม่ดูแลบริหารจัดการเวลาให้ดีทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในชีวิตของท่านก็กำลังค่อยๆหายไปหายไปและก็หายไปดังนั้นครับดูแลสิ่งนี้ให้ดีครับชีวิตคือการสั่งสมของเวลาและความทรงจำเราอาจจะจำไม่ได้เลยครับว่าเรามีทรัพย์สินเท่าไหร่มีบารมีแค่ไหนมีชื่อเสียงอย่างไรแต่เราจะจำได้แน่นอนครับว่าเราเคยใช้เวลาไปกับความทรงจำมากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะความทรงจำที่ทำให้เราตื่นเต้นมีความสุขหรือเศร้าทั้งหมดนี้คือความทรงจำชีวิตของมนุษย์คือการสั่งสมความทรงจำผ่านการใช้เวลานั่นเองนี่คือเหตุผลที่เราจะต้องดูแลเวลาของเราให้ดีและถ้าผมมีเครื่องมือเครื่องหนึ่งครับที่จะทำให้ท่านบริหารจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิผลเครื่องมือนี้เรียบง่ายมากไม่ว่าท่านจะไปไหนท่านก็พกมันไปได้ทุกที่สมุดเล่มเดียวครับนี่คือสมุดที่ผมก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้และผมก็จะพูดจนกว่าคุณผู้ฟังจะเป็นผู้บริหารเวลาที่มีประสิทธิผลนี่คือสมุด journal ครับในนี้ไม่ได้มีแค่สมุดแต่มันจะมีจิตวิญญาณของท่านลงไปด้วยในวันที่ท่านเหนื่อยในวันที่ท่านท้อเราได้เติมโค้ดที่จะให้แรงบันดาลใจกับทุกท่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรามีคู่มือในการเขียน bullet journal ให้เพราะคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับการเอาสิ่งที่อยู่ในหัวเช่นสิ่งที่จะทำแล้วเขียนมันลงไปมันจะมีโอกาสถึง 90% ครับที่สิ่งนั้นจะบรรลุผล
แต่ถ้าเราไม่เขียนลงไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับถูกต้องครับลืมครับรูปแบบการเขียน journal เล่มนี้ก็คือเราจะเขียนเป็นสเกลรายสัปดาห์นะครับเราจะไม่เขียนรายวันเพราะถ้าท่านเขียนรายวันเราจะมองเห็นภาพเล็กเกินไปแต่ถ้าเราเขียนรายสัปดาห์เราจะเริ่มรู้แล้วว่าวันนี้จะทำอะไรและอะไรที่จะไม่ทำและในนี้ครับมีคู่มือที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้ manifest ความฝันของตัวเองด้วยในหน้าสุดท้ายของวันที่ 7สมุดเล่มนี้จะทำให้คุณผู้ฟังเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือด้วยเชื่อไหมครับเพราะหลังจากวันที่ 7ของสัปดาห์เราจะมีโซนให้คุณผู้ฟังเขียนว่าท่านได้รับปากอะไรใครไว้บ้างเพราะบางครั้งครับเรารับปากใครไปเราให้สัญญาใครไว้แล้วเราลืมสมุดเล่มนี้จะเป็นตัวจดบันทึกพันธสัญญาที่ท่านให้ไว้รวมถึงสิ่งที่ท่านให้ไว้กับตัวเองด้วยเรากำลังพัฒนาให้หนังสือสมุดเล่มนี้มีแบบฟอร์มนะครับเผื่อคุณผู้ฟังอยากมีตัวเลือกที่เราทำแบบฟอร์มมาให้เลยหรือถ้าท่านเป็นคนที่ชอบสร้างสรรค์ชอบเขียนเองมากกว่าสมุดแบบเพลนหรือแบบเบสิกก็อาจจะเหมาะกับท่านก็ได้ครับทุกท่านสามารถซื้อได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ให้และเช่นเคยครับพวกเราเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในชีวิตของท่านครับเอาละครับจบหัวข้อที่1นะครับเรามาพูดถึงหัวข้อที่2กันจริงๆคุณผู้ฟังเข้าใจการใช้เวลารู้จักเวลาทั้ง4ประเภทเท่านี้ก็แทบจะเกินครึ่งของหนังสือเล่มนี้แล้วแต่เราจะมาเจาะลึกมากขึ้นไปกว่านั้นอีกผมจะถามคำถามสั้นๆครับคุณผู้ฟังอยากมีความสุขในชีวิตหรือไม่ครับอยากถูกต้องไหมครับและยังจำเวลาทั้ง4ประเภทได้ไหมครับความสุขอนาคตบทบาทหน้าที่และก็เรื่องเปล่าประโยชน์หากอยากจะมีความสุขเราก็ต้องใช้เวลากับเรื่องที่มีความสุขถูกต้องไหมครับคีย์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับนี่คือข้อที่2เป้าหมายของการใช้ชีวิตก็คือการเพิ่มช่วงเวลาแห่งความสุขวงเล็บอย่างยั่งยืนครับไม่ใช่ความสุขแบบผิวเผินนะครับประเด็นสำคัญตรงนี้ครับผู้เขียนท่านนี้ครับคุณทาคาฟุมิคาคิอุจิเขาบอกไว้ว่าการเปลี่ยนให้เวลาทั้ง4ประเภทกลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขหากทำได้ชีวิตจะดีตลอดกาลยกตัวอย่างครับยังจำได้ไหมครับสำหรับบางคนการออกกำลังกายอาจจะเป็นช่วงเวลาของการลงทุนแต่สำหรับบางคนการออกกำลังกายอาจจะเป็นทั้งการลงทุนและเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยคำถามก็คือเพราะอะไรเขาถึงสามารถทำให้การออกกำลังกายกลายเป็นความสุขสำหรับเขาได้และทีนี้ครับสมมติคนที่กลัวการออกกำลังกายสามารถทำให้การออกกำลังกายของตัวเองเป็นความสุขของเขาคุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเขาคงจะมีวินัยขึ้นอีกเยอะเลยถูกต้องไหมครับงานที่ท่านทำก็เช่นเดียวกันผมจะให้คุณผู้ฟังค่อยๆดูตัวอย่างไปนะครับบริบทที่1การเดินไปทำงานสำหรับบางคนการเดินไปทำงานคือกิจวัตรประเภทไหนครับอาจจะเป็น2อาจจะเป็น3บางคนอาจจะเป็น4ทีนี้ลองเปลี่ยนการเดินไปทำงานอย่างเร่งรีบกับการเดินหรือขับรถพร้อมสังเกตการเปลี่ยนผ่านของฤดูกาลคุณผู้ฟังคิดว่าผลลัพธ์ทางความรู้สึกที่ได้มันแตกต่างกันไหมครับสมมติตอนนี้ท่านกำลังขับรถอยู่ครับผมเชื่อว่ามีหลายท่านฟังบนรถการที่ท่านขับรถแบบขับเพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายไม่ได้สนใจอะไรทีนี้ลองเปลี่ยนครับเวลาขับรถลองสังเกตดูนะครับอากาศวันนี้กับเดือนที่แล้วมันมีการเปลี่ยนผ่านอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับท้องฟ้าวันนี้ก้อนเมฆที่ท่านเห็นมันก็เป็นคนละก้อนกับเมื่อวันก่อนนะครับเพียงแค่เราสังเกตสิ่งเหล่านี้เราก็สงบและมีความสุขขึ้นแล้วถูกต้องไหมครับหากเราเดินไปทำงานแล้วสังเกตหรือขับรถแล้วสังเกตมันก็จะไม่ใช่บทบาทหน้าที่มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุนแต่มันอาจจะเป็นช่วงเวลาความสุขของเราได้ด้วยเท่านี้เลยครับการออกกำลังกายสำหรับบางท่านอาจเป็นการลงทุนสำหรับบางท่านอาจเป็นบทบาทหน้าที่เพราะมันคือสิ่งที่ต้องทำไม่งั้นจะใช้ชีวิตได้ไม่มีประสิทธิภาพลองเพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไปได้ไหมครับเวลาออกกำลังกายลองจดจ่ออยู่กับมันไม่ต้องเล่นโทรศัพท์และ
มีเป้าหมายในการออกกำลังกายเช่นวันนี้จะออกให้ได้เท่านี้จะค่อยๆดันขีดจำกัดดันศักยภาพของตัวเองคนที่รู้ว่าจะออกกำลังกายเพื่ออะไรเพื่อที่จะยกระดับส่วนไหนความฟิตส่วนไหนกล้ามเนื้อส่วนไหนลองสังเกตดูครับคนกลุ่มนี้จะรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันสนุกมากเลยการออกกำลังกายก็จะทำให้เขามีความสุขได้แล้วง่ายๆแค่นี้เองครับเพราะเป้าหมายของชีวิตก็คือการทำให้สิ่งที่เราทำในแต่ละวันในตอนนี้สามารถให้ความสุขกับเราได้ด้วยยกตัวอย่างตอนนี้ผมกำลังอัดพอดแคสต์กับคุณผู้ฟังครับอาจจะเป็นช่วงเวลาบทบาทหน้าที่หรืออาจจะเป็นการลงทุนด้วยลงทุนกับอนาคตของท่านเองแต่ในขณะเดียวกันลองสังเกตดูครับห้องนี้เงียบไม่มีอะไรมารบกวนผมเลยผมดีฟเวิร์กมากที่สุดในหน้าของผมตอนนี้ก็มีเพียงแค่คอมพิวเตอร์กับแท็บเล็ตเครื่องเดียวไมโครโฟนอีกหนึ่งตัวและผมรู้สึกได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลานี้มากเลยครับมันก็เป็นทั้งการลงทุนบทบาทหน้าที่และความสุขได้เหมือนกันผมหาเจอแล้วแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับหาเจอหรือยังและผมเชื่อว่าวันหนึ่งท่านจะหาเจอหรือบางท่านก็อาจจะเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมครับเริ่มออกมาเป็นปรัชญาแล้วถูกต้องไหมครับทีนี้เรามาดูบริบททั่วไปกันครับการกินอาหารลองสังเกตดูครับผมให้คุณผู้ฟัง challenge กับตัวเองก็ได้ครับตอนเที่ยงผมอนุญาตให้ท่านกินไปด้วยดูคอมพิวเตอร์ทำงานไปด้วยแต่ทีนี้มื้อเย็นผมขอให้คุณผู้ฟังปิดโทรศัพท์กินก็คือกินลองดูหน่อยครับว่าอาหารที่อยู่ตรงหน้าท่านจริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปจากไหนบ้างนะเม็ดข้าวกว่าเขาจะปลูกได้ชาวนาเขาจะต้องทำงานหนักตากแดดตากฝนจนได้ผ่านกระบวนการมาเป็นเมล็ดข้าวที่อยู่บนจานในตอนนี้โอ้มันมีสตอรี่มันมีประวัติศาสตร์มากเลยกว่าจะมาอยู่บนจานเราลองจินตนาการแบบนี้แล้วข้าวนั้นจะอร่อยขึ้นแบบทวีคูณครับหรือหากท่านกินข้าวกับครอบครัวการกินไปงั้นๆกับการกินเพื่อที่จะดูสีหน้าสังเกตอารมณ์เพื่อที่จะได้ดื่มด่ำช่วงเวลานั้นไปด้วยกันความหมายมันแตกต่างกันมหาศาลถูกต้องไหมครับหากท่านกำลังกินข้าวกับครอบครัวท่านได้สังเกตอารมณ์เขาบ้างหรือเปล่าครับวันนั้นอาจจะไม่ใช่วันของเขาก็ได้นะครับและบางครั้งเขาอาจจะอยากให้ใครสักคนถามเขาสักหน่อยว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างและเพียงแค่ท่านถามท่านอาจจะได้ช่วงเวลาแห่งความสุขกลับมาด้วยนะครับชีวิตเราเรียบง่ายแค่นี้เองถูกต้องไหมครับการเร่งรีบอาบน้ำกับการสังเกตความเย็นจากน้ำที่ค่อยๆไหลผ่านร่างกายคุณผู้ฟังว่าความรู้สึกมันแตกต่างกันหรือไม่ครับมีคุณผู้ฟังบางท่านฟัง The Library ตอนอาบน้ำอยู่ด้วยนะครับก็ลองดูนะครับแล้วก็ช่วยมาคอมเมนต์ด้วยเผื่อจะเป็นไอเดียที่ดีในการทำให้กิจวัตรที่เราทำเป็นความสุขในตัวมันเองเอาล่ะครับทีนี้เรามาดูข้อที่3จงเป็นเจ้าของเวลาในส่วนนี้เขาบอกว่าการ single task แล้วก็ multi task คำนี้ผมชอบมากเลยแล้วเรามักจะพูดกันบ่อยหากคุณผู้ฟังใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการ multi task ท่านจะรู้สึกว่าใช้เวลาไม่คุ้มแล้วจะมีแต่ความยุ่งเหยิงเพราะสมองของเราครับไม่ได้ถูกสร้างมาให้รองรับระบบการทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันแต่การ single task การจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจริงๆนะครับ1จะทำให้ท่านพึงพอใจและ2จะทำให้ประสิทธิผลของงานนั้นเพิ่มมากขึ้นแบบที่ multi task ให้ไม่ได้ครับและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับลองสังเกตดูครับเมื่อไรที่เรา multi task หรือใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตไม่ได้จดจ่ออยู่กับอะไรเวลามันจะผ่านไปเร็วมากเลยรู้ตัวอีกทีก็หมดวันแล้วเพราะการไม่รู้ตัว
จะทำให้เราไม่ได้จดจ่ออยู่กับการใช้เวลาและการไม่จดจ่อกับการใช้เวลาเราก็จะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเรื่อยๆไม่รอเราเลยคุณผู้ฟังอยากเป็นคนที่ดื่มด่ำกับช่วงเวลาแล้วรู้สึกว่าทุกวินาทีทุกช่วงเวลามีความหมายไหมครับจดจ่ออยู่กับปัจจุบันครับเท่านี้เลยครับอย่างการฟังคลิปนี้ท่านก็สามารถทำได้ครับการฟังคลิปนี้ไปถ่ายหาคลิปอื่นไปเล่นโซเชียลไปกับการฟังคลิปนี้เรียนรู้จริงๆความรู้สึกและผลลัพธ์ที่ได้รับมันแตกต่างกันมหาศาลครับและผมเชื่อว่าบางท่านเพิ่งออกมาจากโซเชียลเพื่อที่จะมาเปิดคลิปนี้ดูแบบจริงๆถูกต้องไหมครับตรงนี้ประเด็นสำคัญครับผลลัพธ์ในระยะยาวคนที่ซิงเกิลทัสคนที่จดจ่ออยู่กับงานตรงหน้าจะพึงพอใจมากกว่าเสมอจะมีความสุขมากกว่าและจะมีสติในการใช้ชีวิตมากกว่าระวังการมัลติทัสครับการไม่รู้ตัวจะทำให้เวลาค่อยๆหายไปเรื่อยๆนั่นเองส่วนต่อไปครับช่วงเวลาของการเดินทางสมมติคุณผู้ฟังเป็นคนที่ขึ้นรถเมล์หรือขึ้นรถไฟมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อึดอัดน่าเบื่อมากเลยแต่เราสามารถเปลี่ยนรถให้กลายเป็นห้องเรียนเคลื่อนที่ได้นะครับอย่างเช่นการฟังพอดแคสต์แนะนำช่อง The Library ด้วยครับการฟังพอดแคสต์ไปด้วยการฟังหนังสือเสียงไปด้วยรถของท่านก็จะกลายเป็นห้องเรียนเคลื่อนที่และผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเองก็ทำแบบนั้นตอนอยู่บนรถไฟตอนอยู่บนรถเมล์เตรียมโทรศัพท์เตรียมหูฟังหรือถ้าท่านเป็นคนที่ไม่ชอบเทคโนโลยีเลยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมใช้เหมือนกันครับเวลาผมไปที่ต้องรอนานๆรอคิวผมจะพกหนังสือหรือสมุดไปด้วยหนังสือเอาไว้อ่านสมุดเอาไว้จดคิดอะไรออกก็จดทีนี้แหละครับช่วงเวลาแห่งการรอคอยมันก็จะไม่น่าเบื่อแล้วเราจะได้สร้างประสิทธิภาพบางอย่างให้กับผลงานและความคิดของเราไปด้วยเท่านี้แหละครับท่านก็จะกลายเป็นเจ้านายของเวลาโดยทันทีและคุณผู้ฟังอยากจะให้เวลาเดินช้าลงครับก็เพิ่มเทคนิคนี้ไปเพิ่มความสามารถในการสังเกตยังจำตัวอย่างที่ผมให้ได้ไหมครับการกินข้าวแล้วก็ลองดูที่มาที่ไปการกินข้าวกับครอบครัวก็ลองดูสภาวะของเขาในตอนนั้นใส่ใจเขาหน่อยการสังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละครับจะทำให้เวลาเดินช้าลงและท่านก็จะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองมีเวลามากขึ้นจริงๆเวลาก็มี24ชั่วโมงเท่าเดิมครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความคิดและการรับรู้ของเราผลลัพธ์ทั้งหมดอยู่ที่เราหมดเลยจริงไหมครับเราคือผู้ควบคุมชีวิตตัวเองครับทีนี้ผมจะมีคำถามข้อสุดท้ายครับจะคิดหรือจะเขียนก็ได้นะครับจบสำหรับหนังสือเล่มนี้แล้วสมมติครับหากว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของท่านแล้วชีวิตของท่านเป็นหน้ากระดาษหน้าหนึ่งท่านจะวาดอะไรลงบนกระดาษขาวในวันนี้บ้างครับสมมติวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับคุณผู้ฟังจะยังทำสิ่งที่ทำอยู่หรือเปล่าครับเป็นคำถามที่ชวนคิดมากเลยถูกต้องไหมครับสต็อปแล้วก็คิดต่อได้เลยนะครับหรืออีกคำถามหนึ่งครับสมมุติว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่คือครั้งสุดท้ายแล้วท่านจะไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งนี้อีกแล้วท่านจะทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมหรือไม่ครับสมมุติแล้วกันนะครับลองคิดตามผมขอให้ทุกท่านเข้าภวังค์สักครู่หนึ่งนะครับขอให้ท่านผ่อนคลายตัวเองครับคุณผู้ฟังลองดูลมหายใจตัวเองนะครับว่าตอนนี้มันอุ่นหรือมันเย็นแล้วทีนี้ลองสังเกตจังหวะนั้นสัก3 ครั้งครับหายใจเข้าสงบหายใจออกสบายและเรามาลองดูจิตใต้สำนึกของเรากันสมมติคลิปนี้ครับคือคลิปสุดท้ายที่ผมจะทำท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอผมแล้วคุณผู้ฟังจะรู้สึกอย่างไรกับคลิปนี้ครับ
หากวันนี้คือวันสุดท้ายที่คุณผู้ฟังจะได้เจอหน้าคนที่ท่านรักแล้วท่านจะทำอะไรแตกต่างไปจากเดิมครับมื้ออาหารที่ท่านกำลังกินอยู่หากว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายแล้วสมมุติว่านี่ท่านจะไม่ได้กินมื้ออาหารมื้อนี้อีกแล้วอะไรคือสิ่งที่ท่านจะทำแตกต่างไปจากเดิมครับหากการเดินทางในวันนี้คือครั้งสุดท้ายของท่านแล้วท่านจะไม่ได้ขับรถคันนี้แล้วหรือท่านจะไม่ได้เดินทางไปสถานที่แห่งนั้นแล้วอะไรคือสิ่งที่คุณผู้ฟังจะทำแตกต่างไปจากเดิมครับคำตอบทั้งหมดนั้นจิตใต้สำนึกจะบอกท่านเองครับนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือกินขนมชิ้นนั้นซะหรือจะกินพุดดิ้งชิ้นนี้เลยไหมหรือจะทนเอาไว้ก่อนผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าคุณผู้ฟังจะได้คำตอบนั้นไปหรือเปล่าเพราะมันจะมีบางการตัดสินใจที่มันคลุมเครือแต่ผมเชื่อไปอย่างยิ่งครับว่าท่านเห็นความชัดเจนในการใช้เวลาของท่านไปแล้วยินดีด้วยครับท่านกำลังเห็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดและรู้ว่าจะใช้สิ่งนั้นให้เกิดคุณค่าที่สุดอย่างไรและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้และอยากใช้เวลาเรียนรู้กับทาง The Library Learn ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ครับในที่อย่างนั้นเราทั้งมีตำราความสำเร็จตำราจิตวิทยามนุษย์ตำรา The Golden Path ที่ตอนนี้เรากำลังผลักดันอยู่เชื่อว่าตอนนี้เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหรือถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนที่รู้สึกว่าการอ่านหนังสือใช้เวลานานแล้วมันยากสำหรับท่านเราทำอีบุ๊กซัมมารีไว้ให้แล้วครับในเว็บไซต์ทุกท่านสามารถเข้าใจเนื้อหาหนังสือได้ภายในระยะเวลาไม่นานครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ที่ www.thelibrarylearn.com ครับเดี๋ยวเราจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเพราะสิ่งที่ท่านจ่ายเงินไปท่านไม่ได้จ่ายเงินเพื่อซื้อคอนเทนต์หรือซื้อสรุปหนังสือครับท่านจ่ายเงินเพื่อซื้ออิสรภาพให้กับท่านเองเพราะการเรียนรู้การศึกษาและการพัฒนาตัวเองจะทำให้ท่านมองเห็นโอกาสความสำเร็จที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทั้งผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสมมติวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตอะไรที่ท่านจะทำแตกต่างไปจากเดิมกันครับสวัสดีครับ